lead Alpha Follow my lead หลังจากที่เราแบบไปขึ้นเวทีไปลองเวทีครั้งแรกโชว์เรามันก็มีส่วนที่ดีแล้วก็มีส่วนที่เสียเนาะ บล็อกกิ้งกับคาแรคเตอร์ที่โดนกันเยอะต้องแบบสังเกตว่าแบบเหมือนอยู่ตรงกระเบื้องตรงไหนแบบใจอยู่ตรงไหนครูบอกว่าหน้าพวกเราอะดูกังวลไปแล้วก็เริ่มในตอนนี้ก็จะมีเรื่อง energy ที่ต้องแบบบาลานซ์กันว่าเหมือนคนนี้เยอะไปคนนี้น้อยไปหาจุดเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยกันใช่มาด้วยกันมากขึ้นวันนี้พี่จะเจาะเป็นรายบุคคลนะเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ทุกอย่างมันคีนให้ได้มากที่สุดอีกไม่กี่วันมันจะขึ้นสเตจจริงและที่มันต้องแข่งขันกันจริงๆที่มันต้องมีคนตกรอบลองทำให้เห็นเลยตั้งแต่วันนี้ว่าเราพร้อมที่จะขึ้นสเตจแล้วจริงๆมาลองดูแล้วก็ของกรเมื่อกี้ทำไมยังเต้นผิดเพราะตอนนี้พอกรสไลด์มาซ้ายเยอะแล้วออกไปขวาอีกมันไม่เท่ากันเหมือนตอนที่ต้องเคลื่อนที่ครับมันจะเคลื่อนที่ไกลกว่าของคนอื่นเขาทำให้แบบมันเคลื่อนที่ยากไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำได้แย่ครับแค่โดนปรับเรื่องบล็อกกิ้งแล้วก็ปรับเรื่องท่าให้แบบมันคมขึ้นบางท่าอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ปัญหาก็คือแบบมูดยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเก็ตฟีลกันแต่พอหลังๆคลาสก็จะเก็ตฟีลแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆท็อปกับคินเปลี่ยนท่าได้ไหมไหนลองโพสท่าเมื่อกี้ดิน่ะเห็นปะแค่2 นิ้วกับ4 นิ้วเองท่าที่มันซ้ำกับพี่คอปท่าทำสต็อปก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นท่าอื่นแต่ผมคิดก่อนนะคีนซ้ำผมคิดก่อนแล้วทำไมไม่พี่คอปเปลี่ยนก็รู้สึกว่าในพี่คอปเขาหาท่าเขาได้แบบสมบูรณ์แบบแล้วเราเปลี่ยนมา4-5 อันเราเปลี่ยนอันนึงไม่น่าเป็นไรหรอกใช่อ๋อแล้วก็ที่พี่จะบอกคือตอนนี้สิ่งที่ทุกคนพรีเซนต์หรือว่าเพอร์ฟอร์มออกมามันยังไม่ได้ถึงนี่ขนาดที่นั่งแค่ตรงนี้นะมันยังไม่ได้ถึงตาขนาดนั้นห้องแค่นี้เรายังทำให้มันถึงประตูไม่ได้บนเวทีก็อย่าหวังที่จะแบบให้มันส่งไปถึงคนดูทุกคนปัญหาทั้งหมดนี้กับ1 สัปดาห์ที่เรามีมันทันเรายิ่งแบบเราทีมเวิร์กดีขนาดนี้ว้าวจริงไปเลยทันไม่ทันมันอยู่ที่นี่ไหมพี่เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้ครับเพราะว่าคนดูเราไม่รู้ว่าคนดูเรามาอยู่ตรงไหนรู้สึกว่าเรามีโฟกัสมากขึ้นเราแบบพุ่งไปเลยข้างหลังนู่นเลยแบบไม่ได้เห็นเราตัวแค่เนี้ยเห็นเราแบบท่านเนี้ยตอนแรกก็คือคิดแค่แบบว่าเหมือนส่งให้แบบทะลุประตูแต่ว่าผมคิดว่าแบบตอนหลังๆอ่ะผมคิดแบบภาพใหญ่กว่านั้นอะไรเงี้ยครับก็เหมือนพยายามแบบทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตอนนั้นจะทำได้บัตร100 เดียวถึงครับก็ต้องรู้สึกแน่นอนทุกคนทำได้ดีมากๆทุกคนแบบเก่งขึ้นมากๆแล้วก็ทีมดูเป็นทีมที่ดีผมว่าตอนนี้ทุกคนกำลังกลมกล่อมกำลังดีไปซ้อมเพิ่มเติมให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกเฉยๆครับความรู้สึกผมรู้สึกว่าทีมผมมันเป็นทีมที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นทีมที่ทุกคนช่วยกันจริงๆแล้วก็เท่ระเบิดมั่นใจแล้วก็พร้อมไปด้วยกันพร้อมสู้พร้อมไฟมาอยากขอบคุณละกันครับเพื่อนๆทั้ง5 คนที่แบบว่าได้มาอยู่ทีมเดียวกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบว่าการโชว์ครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือว่าจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ของเราก็ตามแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอเราได้เวิร์กกันทั้ง5 คนครับมันเป็น energy ที่มันแบบดีมากๆครับก็อยากขอบคุณแล้วก็อยากให้แบบว่าทุกคนไปสู่ best performance ด้วยกันครับค่อนข้างจะมั่นใจครับว่าผมน่าจะไม่ได้ออกจากรายการเร็วๆนี้100%ให้สัก120%แล้วมั่นใจ600%ครับ
600%เพราะทุกคน 100% หมดครับ ตอนนี้ 100% เลยฮะว่าไม่ตกรอบแน่นอนยังไงทีมเราก็ต้องเป็นทีม best performance อยู่แล้ว วันนี้เราจะมาเน้นเรื่องทั้งท่าเต้นแล้วก็บวก energy ด้วย ให้มันรู้สึกสนุกอะร้องไงก็ได้ให้สนุก เต้นยังไงก็ได้ให้สนุก จริง ๆ แล้วสิ่งที่พี่ยังเป็นห่วงอยู่เนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ energy มากกว่าทุกครั้งที่ได้ทำให้มันเต็มที่นะครับต้องมี energy กว่านี้ improvise อะมันดูนิ่งขึ้นหน่อย เหนื่อยดีครับ กังวลเรื่อง feeling มันเป็นเรื่องเดิมเลยที่รู้สึกว่าเราเริ่มมีกันแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่มากพอ เพราะว่าเวลาซ้อมเสร็จจบรอบหนึ่งครูก็จะบอกว่าแบบว่าเอาอีก ที่โดนคอมเมนต์จะเป็นเรื่อง feeling บางท่อนอาจจะแบบความสนุกดรอปลงไปเลย อีกอันนึงก็แบบพุ่งมากมันยังไม่เท่ากันครับ รู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้แบบวันนี้ผมอาจจะโดนเก็บลายเยอะเป็นพิเศษเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองทั้งที่แบบปกติก็ไม่เคยโดนเหมือนกันแต่วันนี้แบบเราผิดวันเนี้ยเรามีเวลาแก้ที่แบบก่อนขึ้นสเตจได้รู้สึกว่าดีที่แบบเราผิดวันนี้แล้วดีที่แบบครูเตือนเราแล้วก็ติเราอย่างเงี้ย ๆ นั่งแล้วแบบมองแบบมีความหวังมีแบบคนที่เราชอบอยู่ในหัวอะไรเงี้ยตั้งแต่ต้นเพลงเลยนะตอนนี้ต้นเพลงนึกว่าเพลงเศร้าเชีย ผมคิดว่าทุกคนอ่ะมันไม่ได้คิดฟีลว่าแบบมันจะเป็นเพลงเศร้าหรอกที่เป็นฟีลผมคิดผมคิดว่าจะเป็นนั่งแบบนั่งเพ้อๆกำลังนั่งคิดถึงใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอทำออกมาจริงๆอ่ะแล้วภาพรวมโชว์อ่ะมันก็ดูเศร้าจริงๆครูบอกให้นึกถึงคนที่รักคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยผมรู้ผมนึกถึงแม่ ไม่คิดถึงใครเลยอะแบบเราก็พยายามจินตนาการเป็นดาราคนที่เราชอบหรืออะไรเงี้ยแต่ภาพมันก็ไม่ได้อะเหมือนแบบว่าเราน่าจะไม่ได้อะผมไม่รู้ผมว่าจะกลับไปทำกันบ้านด้วยการฟังเพลงเยอะๆนี่แหละผมว่าน่าจะได้ get feel มากขึ้นด้วยครับ เอาจริงคือในหัวคือเราก็คิดแบบสิ่งที่จะสื่อสารออกไปใช่ไหมครับแต่ว่าสีหน้าเราอาจจะยังไม่ออกครูเลยไม่เห็นแล้วพอครูบอกว่าให้แบบเล่นเกินร้อยก็ต้องแบบหน้ามันก็ต้องแบบออกด้วยแล้วก็ต้องแบบในหัวเราก็ต้องแบบคิดถึงแบบอารมณ์ด้วยก็จะแบบท่าแรกก็จะแบบ นะหรือเวลาอีกนิดเดียวแล้วที่เราจะได้ขึ้นโชว์จริงๆเพราะฉะนั้นอย่าทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากขึ้นไปแก้ตัวว่ะตอนนี้มันยังไม่ได้ขึ้นเรายังมีเวลาที่จะทำให้มันดีที่สุดอยู่จนวันที่โชว์จริงๆไม่ต้องมีคำถามกับตัวเองอีกทีว่าทำไมเราไม่ทำให้ดีกว่านี้วะสู้ๆครับเดี๋ยวเจอกันอีกวันครับ อยากบอกเพื่อนทุกคนว่าให้เต็มที่การรู้สึกเชื่อใจในแต่ละคนที่อยู่ในทีม มั่นใจครับมั่นใจเต็มร้อยมี100ให้100มีล้านให้ล้าน มั่นใจมากขึ้นครับพออยู่บนสเตจแล้วแบบจะมีพลังในการสู้ต่อ มั่นใจเกิน 100% แล้วตอนนี้ว่าจะทำโชว์ออกมาได้ดีแน่นอนครับ มั่นใจมากว่าผมจะต้องเป็นเบสเบต้าหรือไม่กลุ่มเกินต้านอะก็ต้องมีใครสักคนได้เป็นเบสเบต้าผมพอใจแล้วครับ เกิน 100%ครับแล้วก็เกินต้านด้วย เกินต้านแน่ กลุ่มมือนะสู้พวกผมไม่ได้หรอกเพราะว่าพวกผมอะ วันนี้ทุกคนต้องให้สมบูรณ์ วันนี้ต้องจบเพลงให้ได้5 รอบ โอเค ทุกคนสู้ๆนะ วันนี้บอกเลยว่าเหนื่อยมากทั้งร้องด้วยทั้งเต้นด้วยแต่ดีแล้วครับผมจะได้ชิน ที่โดนเรื่องหน้าเหนื่อยก็เหนื่อยครับผมเหนื่อย คงจะไปแบบเวิร์กอัลหรือว่าแบบเพิ่มแรงเพิ่มทำร่างกายให้มันพร้อมมากกว่านี้อะไรเงี้ย แรกๆไม่รู้จริงแรกๆเหมือนผมทำหน้าปกตินั่นแหละแต่ว่าพอมาดูคลิปเห็นแล้วเหนื่อยจริง สีหน้ามันออกจริงครับแต่ว่าพอรอบหลังๆมันเริ่มแบบปรับตัวได้แล้วแบบเราก็เริ่มเก็บทรงอยู่ ต้องยอมรับจริงๆครับว่าเหนื่อย มันเหนื่อยจริงๆฮะแบบโกหกไม่ได้เลย แต่พอเราแบ่งสติมาใช้แบบอาจจะเบาแรงบ้างบางท่าแล้วก็หันมาโฟกัสเรื่องแบบสีหน้าก็รู้สึกดีขึ้นครับพอมาดูในวิดีโอก็ดูเป็นโชว์มากขึ้นดูไม่ได้เหนื่อย
เท่าแต่ก่อนแล้วครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเต้นรอบนี้พี่จะเปิดเพลงให้ทุกคนได้ฟังเพลงและเป็นหนึ่งเดียวกับเพลงก่อนโอ้บีทเพราะมากได้ยินอะไรหลายอย่างเยอะขึ้นมากเลยenjoy กับมันไม่ต้องรีบใจเย็นๆเห็นไหมว่าเราไม่ได้รีบเลยไม่ต้องรีบเลยทุกอย่างช้าไปหมดแค่ฟังอย่าลนไปกับมันนั่นแหละแล้วเมื่อเราใจเย็นปุ๊บเดี๋ยวเราจะเริ่มคอนโทรลแรงได้มากขึ้นหลับตาฟังยืนนึกท่าเต้นไปผมก็ลองตั้งใจฟังใช้สมาธิแบบจดจ่อกับเพลงครับเหมือนเป็นส่วนหนึ่งกับเพลงไปทำให้แบบเป็นรอบที่น่าจะดีที่สุดที่ผมคิดว่าดีก็ได้ยินเพลงมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าบางบีทที่เราแบบต้องรีบทำหรืออะไรเงี้ยแบบมันไม่ต้องรีบนี่หว่ามันแบบก็ไปโฟไปชิวๆของมันได้อะไรเงี้ยจริงๆดนตรีมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่ว่าเราลนไปตามเพลงแต่พอหลังฟังเพลงปุ๊บเพลงมันไม่ได้เร็วดิทำให้เหนื่อยน้อยลงแบบยังเห็นได้ชัดแบบงงมากงงเลยว่าไม่เคยมานั่งฟังดนตรีจริงๆว่ามันมีตรงนี้นะมีตรงนี้นะมันสามารถเล่นได้นะตรงเนี้ยก็เลยแบบว่าเพิ่มฟีลลิ่งเพิ่มสิ่งต่างๆในการทำโชว์ให้มันดีขึ้นได้รอบนี้รู้สึกเป็นไงจอยขึ้นไหมพี่รู้สึกพี่จอยนะก่อนรอบสุดท้ายครูให้โจทย์มาว่าแบบลองปล่อยไปเลยเป็นบ้าไปเลยลองเต้นแบบเป็นบ้าแต่ก็ยังคอนโทรลอยู่นะพวกผมก็โอเคบ้าแล้วก็มองหน้ากันโอเคก็พยายามตีความออกมาให้มันแบบสนุกแบบที่สุดแบบเวอร์เลยแบบเอาแบบบ้าๆที่ครูบอกเลยก็เป็นรอบที่ดีครับเพราะว่ามันแก้ไขจุดบกพร่องแบบ1 2 3มาได้แบบดีในรอบนั้นครับเหมือนผมปล่อยครับแบบไม่ค่อยคิดอะไรครับแค่ปล่อยฟิลไปตามกับเพลงแบบท่อนนี้ต้องแบบจอยกับเพื่อนก็หันไปเล่นกับเพื่อนมั่งยิ้มมั่งอะไรมั่งลดความกังวลลงอะไรที่มันใจเย็นอะทุกท่ามันจะเก็บหมดทุกคนอะน่าจะรู้สึกเหมือนกันเพราะว่าผมกับเลโก้หรือพี่นัทพี่ฟุ๊กเนี่ยสื่อสารกันหมดเลยแบบถ้าแบบนับฟีลลิ่งอะดีสุดยังดีสุดเลยก็ทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันมีหมายถึงว่าตอนที่รับตำแหน่งรู้สึกว่าโอเคมันเป็นแรงกดดันมันเป็นภาระหนึ่งนะที่อยู่บนหลังฉันเป็นไหลแบบอะไรเงี้ยแบบเริ่มหนักแล้วแต่ว่าพอเรามาทำโชว์จริงๆเราก็ทิ้งตรงนั้นไปครับเพราะว่าถ้าเรายังไม่สนุกคนดูก็น่าจะไม่สนุกกับเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยทิ้งตรงนั้นไปดีกว่าแล้วก็อยู่กับโชว์เราแบบทำยังไงให้คนดูแบบมีความสุขกับเราได้มากที่สุดช่วงแรกพอได้รู้ว่าเป็นอัลฟาผมกังวลมากครับผมคิดในหัวเยอะแยะมากมายมานั่งกรองความคิดตัวเองเนี้ยกลายเป็นว่าผมแบบรู้สึกว่าเอาเวลาตรงเนี้ยมาโฟกัสกับโชว์ให้ความสนใจกับมันไม่ใช่แบบว่าโชว์ฉันต้องชนะแต่เราจะทำยังไงให้โชว์ของเรามีคนชอบมากที่สุดนั่นแหละครับจะทำให้โชว์ออกมาดีที่สุดครับผมว่ามันก็กดดันอยู่ครับเหมือนทุกคนก็อาจจะคาดหวังว่าเราจะเป็นอัลฟาแล้วมันต้องแบบมันต้องดีหรือว่ามันต้องดีกว่ากลุ่มเบต้าอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันกดดันอยู่ครับแต่ว่าผมจะใช้แรงกดดันนั้นครับมาเป็นแรงกระตุ้นผมแล้วเพื่อนในทีมให้ทำโชว์ออกมาร่วมกันให้ดีที่สุดครับมันมีแต่คนอยากได้มีแต่คนอยากเป็นอัลฟาคนบางคนอาจจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าซึ่งเราก็กดดันว่าถ้าสมมุติเราทำได้ไม่ดีมันก็แบบมันไม่เหมาะสมผมก็เลยแบบว่าต้องแบบฝึกมากขึ้นพยายามคิดถึงมันขนาดตอนนอนยังฝันเลยถ้าเต้นฝึกอย่างเงี้ยต้องทำให้มันดีจริงๆให้มันเหมาะสมกับคำว่าเป็นอัลฟามันกดดันมากๆแบบผมเลยแบบว่าอยากที่จะเพิ่มลิมิตตัวเองอยากซ้อมมากขึ้นอยากให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้แบบว่าต่อให้ทำไม่ได้ก็แบบขอเถอะสักครั้งในชีวิตโปรเจกต์นี้ขอทุ่มไม่หมดตัวแล้วกันFollow my lead